ลองมองรอบตัวคุณตอนนี้โทรศัพท์มือถือเสื้อยืดที่ใส่โซฟาที่คุณนั่งทุกอย่างมีโอกาส 90% ที่ของพวกนี้จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณด้วยสิ่งนี้ค่ะตู้คอนเทนเนอร์สี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละมันคือกล่องเหล็กมหัศจรรย์ที่ทำให้โลกเชื่อมถึงกันที่ทำให้การค้ามีราคาที่ถูกลงและเป็นเหตุผลว่าทำไม iPhone เครื่องต่อไปของคุณถึงไม่แพงจนเกินไปเรื่องราวของกล่องใบนี้คือการปฏิวัติโลจิสติกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปก่อนปี 1956 โลกของการขนส่งคือฝันร้ายระบบที่เรียกว่า break bulk shipping สินค้าทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นกระสอบกาแฟกล่องวิทยุหรือลังกล้วยต้องถูกขนขึ้นลงเรือทีละชิ้นลองจินตนาการดูว่าความช้าเรือจอดเทียบท่าเพื่อขนของเป็นสัปดาห์ในแง่ของความเสียหายการโจรกรรมของหายบ่อยของแตกง่ายเพราะถูกคนจับต้องตลอดเวลาค่าใช้จ่ายที่ต้องจ้างคนงานจำนวนมหาศาลเพื่อขนถ่ายสินค้าบางทีสินค้าใช้เวลารออยู่ที่ท่าเรือนานกว่าเวลาแล่นข้ามมหาสมุทรเสียอีกมันคือคอขวดที่ทำให้การค้าระหว่างประเทศมีต้นทุนสูงลิบลิ่วจนกระทั่งมีชายคนหนึ่งที่เบื่อหน่ายกับเรื่องนี้และทำการปฏิวัติอุตสาหกรรมการขนส่งทางเรือใหม่นี่คือมัลคอม แมคลีนเขาเป็นเจ้าของบริษัทรถบรรทุกในอเมริกาและเขาเห็นความวุ่นวายที่ท่าเรือทุกวันเขาคิดว่าทำไมเราต้องขนสินค้าลงจากรถบรรทุกทีละชิ้นและเอาไปจัดเรียงใหม่ในเรือทำไมเราไม่เอาทั้งกล่องรถบรรทุกขึ้นเรือไปเลยล่ะมันเป็นความคิดที่เรียบง่ายแต่แทบจะปฏิวัติวงการเลยก็ว่าได้ในปี 1956 แมคลีนได้ปรับปรุงเรือบรรทุกน้ำมันเก่าชื่อ Ideal X และบรรทุกกล่องเหล็ก 58 ตู้ขึ้นไปแทนเมื่อเรือลำนี้แล่นจากนิวเจอร์ซีย์ไปฮิวสตันโลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาลแค่เปลี่ยนมาใช้กล่องเหล็กทำให้ค่าใช้จ่ายในการบรรทุกสินค้าลดลงกว่า 90% มันไม่ได้แค่ประหยัดเวลาแต่มันตัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งหมดแต่เริ่มต้นมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะบริษัทอื่นๆก็เริ่มทำตามแต่ก็เป็นกล่องใครกล่องมันต่างคนต่างทำขนาดก็ไม่เท่ากันความแข็งแรงก็คนละแบบเครนยกไม่ได้บ้างท่าเรือไม่รองรับบ้างกลายเป็นความวุ่นวายครั้งใหม่ที่เกิดขึ้นโชคดีที่องค์กร ISO หรือ International Organization for Standardization ได้ก้าวเข้ามาพวกเขาตัดสินใจสร้างมาตรฐานสากลให้กับกล่องนี้และนี่คือขนาดที่เราใช้กันทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ค่ะด้วยขนาดกว้าง 8 ฟุตสูง 8.5 ฟุตและยาว 20 หรือ 40 ฟุตการมีมาตรฐานนี้ทำให้ตู้คอนเทนเนอร์กลายเป็นเลโก้ของระบบโลจิสติกกล่องที่ปิดผนึกจากโรงงานในประเทศต้นทางสามารถย้ายเรือไปรถไฟไปรถบรรทุกและไปถึงมือคุณที่ไหนบนโลกได้อย่างราบรื่นไม่มีติดขัดเมื่อการค้าโลกเติบโตการแข่งขันเรื่องขนาดของเรือก็ได้เริ่มต้นขึ้นพานาแมกเรือยุคแรกๆที่ต้องสร้างตามขนาดสูงสุดที่คลองปานามาจะผ่านได้บรรทุกได้ประมาณ 5,000 ตู้พวกมันคือกระดูกสันหลังของการขนส่งมานานหลายทศวรรษ VLCVs หรือ Very Large Container Ships พอความต้องการพุ่งเรือก็ต้องใหญ่ขึ้นกลายเป็นเรือที่บรรทุก 10,000 ถึง 15,000 ตู้ท่าเรือทั่วโลกต้องเร่งขุดลอกคลองและสร้างเครนให้สูงขึ้นเพื่อรองรับ ULCV หรือ Ultra Large Container Vessels นี่คือสุดยอดเรือบรรทุกแห่งยุคยาวกว่า 400 เมตรสูงกว่าตึกหลายสิบชั้นและบรรทุกได้มากกว่า 24,000 ตู้เรือลำเดียวกันสามารถขนของได้ถึง 200,000 ตันการขยายขนาดนี้ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยถูกลงเรื่อยๆแต่เมื่อยิ่งใหญ่เท่าไหร่ระบบก็ยิ่งเปราะบางเท่านั้นในเดือนมีนาคมปี 2021 คือบทเรียนที่โลกต้องจำเรือยักษ์ ULCV ชื่อ Ever Given เกิดอุบัติเหตุขวางคลองสุเอซการจราจรบนเส้นทางการค้าระดับโลกหยุดนิ่งทันทีเรือหลายร้อยลำจอดรอมูลค่าสินค้าหลายพันล้านดอลลาร์ค้างเติ่งเราทุกคนได้เห็นแล้วว่าระบบการค้าโลกที่พึ่งพาจุดคอขวดและเรือยักษ์มันมีความเสี่ยงขนาดไหนประสิทธิภาพสูงสุดมาพร้อมกับความเปราะบางสูงสุดนั่นเองวันนี้อุตสาหกรรมการขนส่งจึงกำลังถูกคิดใหม่พวกเขาไม่ได้สนใจแค่ขนาดอีกแล้วแต่กำลังโฟกัสไปที่ความยั่งยืนและความอัจฉริยะเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดเรือไร้คนขับที่ใช้ AI และ Smart Container ที่มี GPS ติดตามอุณหภูมิและตำแหน่งได้แบบเรียลไทม์จากความวุ่นวายของการขนถ่ายทีละชิ้นมาสู่กล่องเหล็กมาตรฐานที่ขับเคลื่อนโลกนี่คือเรื่องราวนวัตกรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งในชีวิตของเราถ้าคุณชอบเรื่องราวการปฏิวัติวงการแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเรานะคะว่าอยากให้เราเล่าเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ไหนอีกเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ